นี่การภาวนาปฏิบัติในขั้นปุถุชนธรรมดาเนี่ยเราจะเริ่มต้นอย่างไรการเริ่มต้นในการปฏิบัตินั้นแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้สอนได้วางเอาไว้จุดเริ่มต้นนั้นอย่าพึ่งไปมัวเมาอย่าพึ่งกระโดดโลดเต้นไว้ว่าจะละกิเลสตัวนั้นกิเลสตัวนี้อย่าพึ่งมันยังไม่ถึงที่จะละตัวนั้นกิเลสตัวนั้นตัณหาตัวนั้นอย่าพึ่งไปกระโดดโลดเต้นขนาดนั้นอย่าพึ่งมักใหญ่ไฟสูงขนาดนั้นว่าจะละกิเลสได้ถ้าละกิเลสไม่ได้จะไปละอะไรในการปฏิบัติละความเห็นนี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติมันอยู่ที่นี่เพราะความเห็นเป็นทิฏฐิโอคะไงเพราะตัวเราเป็นว่าเป็นมีปัญหาสะสมคือปัญหาแห่งความเห็นผิดเนี่ยมันสะสมกันมายาวนานเราจะมาแก้กันในประเดี๋ยวประดาวไม่ได้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่นี้จะมาทำสมาธิแก้ไม่ได้คนละเรื่องกันมันมีที่ไหนปัญหาเราสร้างขึ้นมาจะมาทำสมาธิแก้ปัญหาให้มันหมดเบาบางไปให้หมดไปมันมีจากที่ไหนปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรต้องหาที่เกิดของปัญหานั้นปัญหาเกิดขึ้นทั้งหมดที่มีกับเราในขณะนี้ปัญหาเกิดขึ้นจากความคิดให้ดูตัวนี้ปัญหาเกิดขึ้นจากความคิดคือความคิดผิดนั่นเองปัญหาเกิดขึ้นจากความเห็นผิดนั่นเองปัญหาเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดนั่นเองนั่นเราสร้างปัญหามาใส่ตัวแล้วเนี่ยเมื่อจะแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องแก้ไปแถวเดียวกันแนวเดียวกันอย่าไปแก้ที่อื่นปัญหาเกิดที่ไหนแก้ที่นั่นเกิดจากเรื่องอะไรแก้เรื่องอันนั้นจะไปทำอย่างอื่นมาแก้ไม่ได้เมื่อปัญหาเกิดขึ้นจากความคิดหรือปัญหาเกิดขึ้นจากความเห็นก็ต้องมาแก้ความเห็นไม่ใช่ทำสมาธิแก้นะนี่เราแก้ปัญหาไม่ถูกจุดเมื่อปัญหาเกิดขึ้นจากความเห็นของเราทำอย่างนี้อย่างนี้มันผิดไปแล้วก็ต้องเรียบเรียงเอาแก้กันเสียใหม่ในจุดที่มันเกิดขึ้นนี่การแก้ปัญหาของเราอยู่จุดนี้คือจุดที่ว่าตัวเรามันเป็นมิจฉาอยู่ลึกๆอยู่เราไม่สามารถจะแก้ได้ปัจจุบันทันด่วนคนจะแก้ปัญหาตัวมิจฉานี้ได้เนี่ยมันต้องรู้จักคำว่ามิจฉาเป็นอย่างไรก่อนผมมาศึกษาแต่ว่าคำว่ามิจฉาเนี่ยมันตรงกันข้ามกับอะไรกับสัมมาเมื่อเราจะแก้ปัญหาไม่รู้จักสัมมาเนี่ยจะแก้ไม่ได้เช่นเดียวกันนี่แหละมันวางจุดไม่เข้ากันวางจุดไม่ถูกที่คำว่ามิจฉากับสัมมามันแตกต่างกันอย่างไรต้องศึกษาสองข้างสองฝ่ายเรียบเรียงกันดูว่าสัมมาเป็นอย่างนี้นะมิจฉาเป็นอย่างนี้นะมันต้องรู้จักเป็นตัวเปรียบเทียบซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าเราต้องการสีขาวเราต้องการสีขาวเราต้องรู้จักสีดำว่าขาวกับดำมันต่างกันอย่างไรมันต้องรู้จักเหมือนเราจะย้อมผ้าให้มันขาวขึ้นหรือสีอะไรก็แล้วแต่ย้อมผ้าสีไหนต้องรู้จักสีนั้นจึงย้อมมาถูกสีจึงผ้าสวยงดงามได้บางทีเราจะย้อมสีเหลืองแต่ไปหยิบสีขาวมาย้อมหรือสีดำมาย้อมมันมีอะไรเกิดขึ้นมันก็ดำไปอีกนี่คือปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราต้องแก้คือแก้ว่าความเห็นอย่างนี้ถ้าปฏิบัติไปตามความเห็นอย่างนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนี่เราต้องดูตัวนี้อีกทีถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้จะยากในการแก้